นี่เป็นการเดินทางเข้าไปในแนวหน้าสงครามเพื่อเข้าไปทำข่าวแบบลึกที่สุดพื้นที่ตรงนี้นะครับใช้เป็นพื้นที่เผาศพของทหารรัฐบาลทหารเมียนมาผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทหารกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาล We are just one sector of this revolution. We are not everything. ได้พูดคุยกับผู้ลี้ภัยที่ยังอาศัยอยู่ที่นั่นปีที่แล้วที่นี่มีโรงพยาบาล2 ที่แต่ปีนี้ไม่มีแล้วก็ได้เข้าไปในพื้นที่สงครามที่ยังมีการสู้รบอยู่จริงๆซึ่งเป็นภาพที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อนเราจะเห็นหลุมตรงนี้นะครับกับหลุมข้างหน้า2หลุมนี้เป็นหลุมที่เกิดจากการระเบิดของปืนครกนะครับและถ้าใครยังสงสัยนะครับว่าสงครามที่เกิดขึ้นในเมียนมามันเกี่ยวข้องกับเราแค่ไหนผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูสารคดีชิ้นนี้ให้จบนะครับจะได้รู้ว่าตลอดแนวพรมแดนทั้ง 2,400 กิโลเมตรที่ไทยกับเมียนมานั้นติดกันสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมามันสัมพันธ์กับเรามากแค่ไหนมีการบันทึกไว้นะครับว่าเมียนมาคือประเทศที่มีสงครามกลางเมืองยาวนานมากที่สุดในโลกเพราะตั้งแต่ปีคศ1948ที่เขาได้รับเอกราชจากประเทศอังกฤษพวกเขาก็ไม่เคยมีความสงบสุขอีกเลยมีการสู้รบเพื่อแบ่งแยกดินแดนเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่มาตลอดมีช่วงเวลาสั้นๆที่ประชาธิปไตยเบ่งบานนั่นก็คือในปี 2015 ที่มีการเลือกตั้งทั่วประเทศแล้วก็มีผู้นำรัฐบาลพลเรือนนั่นก็คือองซานซูจี Party, the National League for Democracy or NLD, led by Aung San Suu Kyi, is taking part in this election. For her party win enough seats to form a government. If Aung San Suu Kyi and her colleagues win all the seats they're contesting, they'll still have only 44 or 45 seats out of a 440-seat lower house. แต่สุดท้ายประเทศก็กลับเข้าสู่วังวนแห่งรัฐประหารอีกครั้งในปี 2021 ครับจริงๆตัวผมเองกับทีมข่าว PPTV เราก็เกาะติดสถานการณ์ในเมียนมากันมาตั้งแต่ปี 2012 นะครับพวกเราก็มีการเดินทางเข้าออกเมียนมาอยู่บ่อยครั้งและตั้งแต่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นในปี 2021 พวกเราก็ไม่มีโอกาสได้กลับเข้าไปอีกเลยการเดินทางครั้งนี้เลยสำคัญมากๆเพราะว่าเป็นการบันทึกเรื่องราวครั้งประวัติศาสตร์ที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนและนี่คือบันทึกการเดินทางของพวกเราในแผ่นดินแห่งสงครามกลางเมืองเมียนมากับ Tears of Myanmar ครับการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเดินทางโดยต้องใช้คำว่า Special Connection กับสำนักข่าวมิซิมาทีวีนะครับซึ่งเป็นสำนักข่าวเป็นสื่ออิสระของที่เมียนมาจุดประสงค์ของการเดินทางหลักๆของผมในทริปนี้ก็คือการเดินทางเพื่อไปดูว่าพี่น้องชาวเมียนมามีความเป็นอยู่อย่างไรพื้นที่ในเมียนมาที่มีการสู้รบอยู่เนี่ยมีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเราดูจากแผนที่นะครับตำแหน่งที่เป็นลูกศรสีน้ำเงินนี้คือตำแหน่งที่พวกเราอยู่ปัจจุบันนะครับตามข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเส้นทางแทบจะทั้งหมดที่อยู่ในรัฐกะยานะครับถูกกองทัพรัฐบาลอาหารเมียนมาครอบครองอยู่นั่นหมายความว่าทำให้พวกเราเนี่ยต้องตัดออกมานะครับแล้วก็เลาะเข้ามาในแนวป่าชาวบ้านนะครับต้องใช้วิธีที่จะขนส่งสิ่งของผ่านเส้นทางสำรองที่ทำขึ้นมานะครับเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านจะเข้าใจกันเองนะครับซึ่งจะค่อนข้างลำบากกว่าถนนไฮเวย์ที่มีอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับจะปกตินะครับถ้าเกิดสมมุติจากจุดหนึ่งจุดที่เราจะไปจากจุดเริ่มต้นเนี่ยครับเราจะไปจากจุดหมายของเราเนี่ยที่เราวางไว้ว่าจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับเมืองลอยเกาะเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นแต่ตอนนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนมาใช้เส้นทางนี้ซึ่งเวลาเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับจากเวลาเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นแต่อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับเพราะว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงๆเนี่ยคือประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในรัฐกะยาตอนนี้ครับจากการเดินทางในคืนแรกที่ว่ากันว่าจะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นว่า
จากเมืองเคมาพิวมาถึงพื้นที่แรกที่เราจะเข้าเช็คอินกันเนี่ยเราใช้เวลาเดินทางกันทั้งหมด8ชั่วโมงอัพนะครับดีไม่ดีเนี่ยน่าจะเกือบ10ชั่วโมงได้ซ้ำจนสุดท้ายเราก็ได้มาอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งเป็นจุดเช็คอินแรกที่ทีมงานบอกว่าเป็นเซฟเฮาส์ของพวกเราถ้าถามว่าโลเคชันตั้งอยู่ตรงไหนเปิดแผนที่แมปไปก็ดูไม่ออกอยู่ดีว่าอยู่ตรงไหนของเมียนมานะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นตอนแรกเลยแล้วนั่นก็คือกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มชายกลุ่มใหญ่ๆประมาณเกือบ10คนนะครับจนฟ้าสางได้เห็นนู่นเห็นนี่มากขึ้นก็เลยได้รู้ว่าอ๋อคนกลุ่มนี้เนี่ยคือคนที่เราได้ยินกันมาตลอดในหน้าสื่อว่าเป็นนักรบ PDF กลุ่มที่ผมอยู่เนี่ยเป็นกลุ่ม PDF ขนาดกลางในบรรดา PDF ที่กระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศเป็นร้อยๆกลุ่มนี้มีชื่อกลุ่มว่า Central Region Task Force และนั่นก็เป็นโอกาสแรกที่ตัวผมเองได้พูดคุยกับนักรบ PDF ครับ Have you ever been to dream like to be joined to the army before? No, I don't have like a dream, like that dream. But now our country situation is going like that. So I decided I have to do this job. So I joined this army, BDF, before different folks. Our people, look, our country people, they face in very kind of different, very difficult, and a lot of difficult. So I want to solve this problem for them. I'm afraid, but I have to do this thing. So I'm going on to do this. You have one daughter. Yeah. And your wife as well, right? Yeah, we have a discussing about this situation because we have a trouble in the family case and the parents and the brother and sister. I have a lot of trouble, and then because I forgot about it, I have to do these things. I recognize myself. I have to do these things because have people, a lot of people in this country, they have to face like the trouble. 3 months, you can say exactly. And did you get a salary? No, No. Cause of death by Another guy to carry A bomb. this 2 guys have been 27, 31, 31, and 28, 28. 23, 24. All still young. Now 24. All still a young boy. No life in different township. นี่นะครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เมืองเดโมโซนะครับเมืองเดโมโซเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่ตอนนี้ยังมีการสู้รบอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เราจะไปดูนะครับนั่นก็คือสถานการณ์ของผู้พลัดถิ่นในประเทศรวมถึงผู้ที่กำลังลี้ภัยสงครามอยู่นะครับพวกเขาณตอนนี้นะครับจากรายงานของสหประชาชาติเนี่ยบอกมาว่าในพื้นที่ของรัฐกะยานะครับมีผู้พลัดถิ่นในประเทศตอนนี้มากกว่า 100,000 รายนะครับแล้วก็เมืองเดโมโซเนี่ยคือหนึ่งในเมืองที่มีจำนวนผู้พลัดถิ่นในประเทศที่สูงที่สุดนะครับตลอด2ข้างทางเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะปกติแต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่มีการสู้รบอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายกองกำลังต่อต้านรัฐบาลเนี่ยสามารถยึดครองพื้นที่ทั้งหมดได้แล้วนะครับ The better road is to going through so township. This road is maybe travel to
3 hour or 2 hour meet the SAC. Meet the SAC. So you mean like SAC Army? The yeah. SAC, they have the Myanmar military station army. over there. So we cannot go this way. No go. No cannot go. It's dangerous. Because, we are safety. And how about the people? People who live. No peopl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 e. Because they move to IDP camp, right? Yeah. ตลอดทั้งเส้นทางนะครับ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เส้นทางที่ไม่ใช่ทางหลักนะครับ แล้วก็ตลอดทางเราก็จะเห็นว่าก็จะมีกองกำลังที่จะเคลื่อนกำลังพลอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในจำนวนของทหารที่อยู่ในกองร้อยที่เรียกว่า Special Task Force นะครับก็คือเป็นกองกำลังปฏิบัติการพิเศษ Not every Thai can be Muay Thai นะ sorry พี่คนนี้เป็นพลซุ่มยิงที่เขาสามารถสังหารศัตรูได้ 200 คน จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ควรจะมาอวดอ้างนะครับ มันคือการสูญเสียของประเทศนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ไม่ควรเสียชีวิตในสงครามครั้งนี้นะครับ เพราะว่าพวกเขาทุกคนคือกำลังที่สามารถพัฒนาประเทศได้ แต่ว่าในสถานการณ์นี้นะครับ มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากในการตัดสินใจเหมือนกัน We have to take like several ways, like not only like fighting by arms will not bring the changes, but also like the educating the people and also involvement of the people, participation from the people. Right now we are advancing on the military perspectives, but in order to make real changes and to shape the country for betterment, we have to do like several ways. And like we may need to like discuss with the military also, like there's no war like you win completely, right? Like you can change it. I mean, it is really bad that like these kids have to take up arms and undergo military training and like put themselves in fighting. I mean, like for a country to develop and to progress, the youth are the force like to drive the country like to prosper, right? With his skill, their own skill, right? Yeah, we have been seeing like a lot of like young people die in the battle, not only from our side. Like we also saw like a lot of bodies, like mostly youngs. Why do we need to like old people like like those people who are in power have to drive the people, the younger people, to die in the battlefield? พื้นที่ที่เราเข้าไปต่อจากเซฟเฮาส์ก็คือเมืองที่มีชื่อว่าเดโมโซเป็นเมืองหลักน่าจะเป็นเมืองหลักอันดับต้นๆของรัฐคาเดนีแต่ถ้าเรามองในภาพรวมของรัฐคาเดนีครับเราจะเห็นได้ว่าคาเดนีเป็นรัฐที่เพิ่งถูกตั้งขึ้นมาใหม่แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของสภาพเศรษฐกิจสภาพความเป็นอยู่ต้องบอกตรงๆว่าคาเดนีเป็นหนึ่งรัฐที่ยังต้องได้รับการพัฒนาอีกค่อนข้างมากไอ้คำว่าพื้นที่ตรงนี้ที่ยังต้องได้รับการพัฒนาอีกมากเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเลือกที่จะต่อสู้กับรัฐบาลอาหารเพื่อให้ได้อำนาจมาแบบเบ็ดเสร็จภาพแรกที่ผมเห็นในคาเดนีเองมันเป็นภาพของรัฐที่มันไม่ได้มีใครเป็นผู้ปกครองเลยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นรัฐที่ล้มเหลวแล้ว
ก็ว่าได้และอีกความรู้สึกหนึ่งที่เห็นนั่นก็คือมันเป็นพื้นที่สงครามที่มันไม่ได้เหมือนกับหนังที่เราเคยดู มันเห็นแต่ความสูญเสียมันเห็นแต่ความหดหู่มันเห็นแต่คนที่ไร้บ้านมันเห็นแต่บ้านเรือนที่ถูกทิ้งร้างมันเห็นภาพของคนที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะกินอะไรในวันต่อมาเราตั้งคำถามกับตัวเองทันทีนะครับว่าพวกเขาอยู่กันมาได้ยังไงตั้ง3 ปีแล้วพวกเขาจะอยู่กันต่อไปได้อย่างไงในสงครามที่แทบจะเรียกได้ว่ายังหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ We cannot say that this is the plan for our people because they are still like air strike and also artillery strike. So right now the local resident they can go back to their village. They can go back to their house, but like they need to worry about the air strike because the Burma army attack like bombard like everywhere. If they see like a crowd, if they see like people are moving like on the ground, like they just fly over and bomb. Frankly, we don't have high tech air defense system, blah blah blah. So if we got a air defense system, high tech, like for sure, we will have a very detailed and concrete plan for our people for the future. Yeah. หลังจากนั้นเราเดินทางออกจากเมืองเดโมโซเพื่อไปดูสภาพของแคมป์ IDP ก็คือ Internal Displaced Person หรือว่าถ้าเรียกเป็นไทยก็คือกลุ่มผู้พลัดถิ่นในประเทศซึ่งทุกวันนี้เนี่ยในเมียนมามีกลุ่มผู้พลัดถิ่นในประเทศซึ่งณข้อมูลปัจจุบันนะครับตอนนี้ในเมียนมามี IDP สูงมากกว่า2 ล้านรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตราบใดที่สถานการณ์ยังไม่สิ้นสุดมีการพูดถึง IDP อยู่บ่อยๆแต่เราไม่เคยเห็นเลยว่า IDP เขามีความเป็นอยู่ยังไงจริงๆและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราได้เข้าไปเห็นจริงๆนะครับว่าพวกเขามีความเป็นอยู่อย่างไรในค่ายแรกที่ผมไปมีชื่อว่า Bangkok Village ตั้งอยู่ในพื้นที่ของรัฐฉานที่แคมป์ Bangkok Village เนี่ยมีการจัดหาการศึกษาให้กับเด็กๆที่อยู่ในแคมป์ด้วยเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีโรงเรียนแล้วก็มีหอพักสำหรับนักเรียนมีศูนย์ฝึกอาชีพมีศูนย์พัฒนาทักษะภาษาต่างๆด้วยถ้าพูดถึงการช่วยเหลือคุณพ่อบอกว่าเคยมีการช่วยเหลือ1 ครั้งจากหน่วยงานเล็กๆชื่อกรุณาเมียนมาเอายาเอาอาหารแห้งแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งมาช่วยหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครมาช่วยเหลืออีกเลยเมียนมาตอนนี้ก็คือเท่าที่พี่รู้อยู่ว่าจงมากเลยครับพี่จงมากเลยที่นี่ไม่มีบริษัทเมียนมาไม่มีที่ทำเราต้องซื้อจากจีนไชน่าหรือว่าไทยตอนนี้เขาพยายามอ่านหนังสืออยู่ตอนนี้เพื่อให้ประเทศมันโตขึ้นดีขึ้นมาแบบนี้แหละคือแปลว่า500 คนที่อยู่ในนี้เนี่ยไม่มีหมอเลยปีที่แล้วมีผ่านมาที่3 ปีเนี่ยมีแต่ว่าปีนี้ไม่มีแล้วแล้วก็ไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้ไม่ได้แล้วปีที่แล้วที่นี่มีโรงพยาบาลสองที่แต่ปีนี้ไม่มีแล้วมีใกล้สุดใกล้สุดก็คือเดือนที่แล้วที่ดงระเบิดแต่โดนระเบิดไปแล้วด้วยโดนระเบิดไปแล้วก็เลยไม่มีแล้วคือตอนนี้ไม่มี no hospital no more even nearby here no ไม่กล้าอยู่แล้วไม่มียา shortage medicine ยาเนี่ยมีอยู่พี่ยาที่ไข่ก็คือมีอยู่แต่ว่าไม่มีหมอที่มาดูแลแล้ว บ้านเขาอยู่ที่ไหนครับ Where is her hometown ว่าเพคงเวลาเราวิ่งอะไรเนี่ยก็ไม่เป็นไหนความรู้สึกนั้น1 ชั่วโมงครึ่งขาลบจากที่นี่ครับทำไมถึงตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนนั้นเราย้ายชีวิตสมุทรปราการเขาเคยไปอยู่ที่หลายๆที่แล้วแต่ว่าไม่โอเค
มาอยู่ที่นี่ก็คือหลวงพ่อดูแลทุกอย่างก็คือโอเคก็เลยตัดสินใจอยู่ที่นี่ Take care take care ครับแล้วที่บ้านที่เพคงเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เองชิดิละป่าร้อยพิละ ไอ้ก็ ป่าบ้านใช่ไหมครับ ไม่มีแล้วดงแล้วดงไฟไหม้แล้วปีก่อนแล้ววันที่ 27 เดือน10 ปีที่แล้ว ครับเขาได้กลับไปดูบ้านบ้างไหม ไม่กล้ากลับไปดูไม่กล้ากลับไป ย้ายมาอยู่ที่นี่นานหรือยัง 3 ปีแล้ว เป็นยังไงบ้างอยู่ที่นี่ ดิมันนี่อะไรไม่รู้พี่เล่เลยสนุกมากครับสนุกก็คืออยู่ที่นี่ทุกๆอย่างหลวงพ่อดูแลก็คือโอเคทุกอย่างก็เลยสนุกไม่นิสัยจริงๆก็คือไม่ได้สนุกเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านไม่ใช่บ้านเราแต่ก็หลวงพ่อดูแลดีก็คือโอเคครับคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันพี่ไม่ได้มาเวลาตรงนี้เขาเอามาอยู่นี่หมดเลยครับผมน้ำไม่มีแล้ว ตอนนี้ที่นี่ไม่มีน้ำใช้มีน้ำกินแต่น้ำอาบไม่มีแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้คืออุณหภูมิ40อุณหภูมิร้อนที่นี่มีอยู่ประมาณ30กว่าบ้างร้อนแต่ไม่ได้อาบน้ำเพราะไม่มีน้ำแล้วที่ใช้ล้างหน้าบ้านอะไรบ้างล้างมือบ้างนี่ก็มีเก็บไว้อยู่นิดนึงครับ Situation right now here is I don't see anything. Like only look at people, look at organization doing humanitarian things like aid. As we KNDF always follow the international and local rule and regulation, strict or we don't block or we don't stop any international stand up. So if somebody like international aid organization or civil society organization from somewhere abroad, if they want to come, we are welcome. We're gonna arrange their security and others logistics we can do. ที่นี่เหมาะกับที่แรกอยู่พื้นที่ตรงนี้อยู่ใกล้กันกับบริเวณหมู่บ้านที่เราเพิ่งผ่านมาไม่ไกลนะครับก็ครับอย่างที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีการถูกโจมตีทางอากาศค่อนข้างบ่อยและที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือหลุมที่ใช้ในการหลบภัยในกรณีที่มีการโจมตีทางอากาศนะครับคนน่าจะสามารถเข้าไปข้างในได้ประมาณ10 คนนะครับข้างในก็จะเป็นดินผสมกับปูนนะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยเป็นกระสอบดินนี่อาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในไม่กี่หลุมในบริเวณหมู่บ้านนี้หรือในบริเวณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการโจมตีทางอากาศเนี่ยคนตั้งแต่ที่อยู่ในหมู่บ้านก็จะเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ครับและภาพที่ทุกคนได้เห็นก่อนหน้านี้ใน Bangkok Village ปัจจุบันนี้พื้นที่ตรงนั้นได้กลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดมีรายงานออกมาว่าเมื่อช่วงต้นเดือนกันยาที่ผ่านมาหมู่บ้าน Bangkok Village ถูกโจมตีทางอากาศแล้วก็การโจมตีทางอากาศครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง9 รายมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่ Bangkok Village พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่เขาคิดว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุดแล้วกลับโดนโจมตีกลับได้รับผลกระทบจากสงครามจนได้และที่สำคัญมากกว่าการโจมตีใน Bangkok Village ที่เกิดขึ้นพื้นที่ตรงนั้นอย่างที่ผมเคยบอกว่ามีโรงเรียนอยู่9 รายที่เสียชีวิตไปนั้นมีเด็กอยู่ด้วยแน่นอนนี่คืออีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับว่าทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถอยู่ในเมียนมาได้แล้วก็ต้องอพยพเข้ามาอยู่ในไทยนั่นก็เพราะว่าในเมียนมาตอนนี้มันแทบจะไม่มีพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วสำหรับพวกเขาจนทำให้พวกเขาต้องหนีการประหัตประหารแล้วก็ข้ามมาฝั่งไทยครับ
พี่ซอเทนแล้วก็คุณพ่อได้บอกว่าก่อนหน้านี้ที่ Bangkok Village เนี่ยจริงๆแล้วเคยมีคุณหมอคุณพยาบาลคอยให้การบริการอยู่แล้วก็สุดท้ายก็ไม่มีแล้วก็พื้นที่ในบริเวณนั้นก็เคยมีโรงพยาบาลอยู่เหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันนั้นก็โรงพยาบาลนั้นก็ถูกทิ้งระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปีที่แล้วที่นี่มีโรงพยาบาลสองที่แต่ปีนี้ไม่มีแล้ว มีใกล้ๆสุดใกล้สุด ใกล้สุดก็คือเดือนที่แล้วที่ตรงระเบิด แต่โดนระเบิดไปแล้วด้วย โดนระเบิดไปแล้วก็เลยไม่มีแล้ว คือตอนนี้ไม่มี no ไม่ hospital มี no more no more hospital even nearby here no yeah มันเลยทำให้ผมอยากไปเห็นนะครับว่าแล้วโรงพยาบาลที่อยู่ในบริเวณที่พี่ซอเฮนบอกว่าถูกทิ้งระเบิดนั้นสภาพในตอนนี้มันเป็นอย่างไรผมและทีมงานก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางจาก Bangkok Village แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลนั้นครับนี่คือโรงพยาบาลที่มีชื่อว่าซองเพียวนะครับเป็นโรงพยาบาลเพียงแห่งเดียวที่ตั้งอยู่ในบริเวณเมืองที่ผมอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแต่โรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับแต่ก็มีความสำคัญกับผู้คนในชุมชนเป็นอย่างมากนะครับแต่แล้วเนี่ยโรงพยาบาลนี้เนี่ยก็ถูกโจมตีทางอากาศนะครับช่วงเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมาแล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต1 รายนะครับจริงๆถ้าเกิดเราจะว่าตามหลักสากลแล้วนะครับพื้นที่ชุมชนโรงพยาบาลโรงเรียนเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถจะโจมตีได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือในการทำสงครามทุกครั้งเนี่ยสงครามเองก็ต้องมีกฎและกติกาเหมือนกันซึ่งหนึ่งในนั้นคือต้องมีการจำกัดขอบเขตในการใช้อาวุธนะครับแล้วก็ต้องไม่โจมตีเข้าไปในพื้นที่ชุมชนบริเวณห้องที่เป็นเหมือนห้องพักฟื้นผู้ป่วยนะครับจะมีเตียงพยาบาลแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเสาน้ำเกลือทั้งหมดเสียหายหมดแล้วนะครับตอนนี้อีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องคนไข้ห้องพักฟื้นคนไข้อีกห้องหนึ่งนะครับบริเวณนี้นะครับชาวบ้านบอกว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ที่นี่ในตอนที่โดนโจมตีทางอากาศเราจะเห็นหลุมตรงนี้นะครับกับหลุมข้างหน้า2 หลุมนี้เป็นหลุมที่เกิดจากการระเบิดของปืนครกนะครับซึ่งโดยหลักการแล้วการโจมตีพื้นที่อย่างนี้เป็นไปไม่ได้นะครับผิดต่อหลักสากลครับตอนนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้กองกำลังพิทักษ์ประชาชนเนี่ยสามารถยึดครองได้หมดแล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายที่เราเห็นตรงนี้นะครับอาคารบ้านเรือนทั้งหมดเสียหายหมดจากสงครามนะครับรวมถึงไม่มีผู้คนเลยตอนนี้เพราะทุกคนเนี่ยย้ายไปเป็นผู้พลัดถิ่นในประเทศอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยที่เมืองที่เราอยู่นะครับถ้าให้ดูจากผังของโครงสร้างนะครับผมคิดว่าอาคารนี้น่าจะเป็นเหมือนที่พักนะครับเป็นเหมือนคอนโดมิเนียมที่น่าจะยังสร้างไม่เสร็จด้วยซ้ำนะแต่ว่าทั้งหมดเสียหายแล้วนะครับรวมถึงโครงสร้างเนี่ยก็เสียหายแล้วเช่นกันตอนนี้ผมยืนอยู่เนี่ยสัมผัสได้เลยว่าตัวอาคารเนี่ยเอียงไปทางข้างหน้าเอียงไปทางข้างซ้ายพอสมควรครับทีมงานบอกกับเราว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นเขม่ารวมถึงรอยไหม้ของประตูของผนังที่มีรอยเขม่านะครับเขาบอกกับเราว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับใช้เป็นพื้นที่เผาศพของทหารรัฐบาลทหารเมียนมาที่เสียชีวิตจากการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่ามีเศษของล้อที่เขาใช้ในการเผานะครับเอาล้อยางมาทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็เผาศพทหารที่ตั้งตรงนี้นะครับตัวอาคารเคยเป็นฐานที่มั่นของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาก่อนนะครับทีมงานที่เคยต่อสู้ในสมรภูมิครั้งที่บอกกับเรานะครับว่าทหารเมียนมาเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วก็ประจำเป็นกองบัญชาการที่แล้วก็ใช้ในการต่อสู้ในเมืองเดโมโซก็เห็นได้ชัดนะครับว่ามีร่องรอยของการเคยเป็นฐานบัญชาการไม่ว่าจะเป็นที่นอนไม่ว่าจะเป็นกระสุนหรือบังเกอร์ที่ใช้ในการหลบนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ทั้งหมดโครงสร้างอาคารพังเรียบร้อยแล้วนะครับไม่สามารถฟื้นฟูได้สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมคิดตลอดการเดินทางที่อยู่ในเมียนมานะครับนั่นก็คือแล้วเมียนมาจะพัฒนาต่อไปอย่างไร ในโลกที่ยังเดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เดินไปเร็วด้วยแต่เมียนมายังคงชะงักอยู่ตั้งแต่ปี 2021 ที่มีการรัฐประหารแล้วก็มีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นเพราะเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าประเทศจะพัฒนาได้มันต้องมีกำลังคนแต่ทุกวันนี้คนกลุ่มนั้นรวมถึงเยาวชนด้วยต่างเข้าป่าไปจับปืนแล้วก็กลายเป็นนักรบไปแล้วนี่ยังไม่รวมถึงระบบเศรษฐกิจที่ดิ่งลงทุกวันนับตั้งแต่การมีรัฐประหารเกิดขึ้นทั้งหมดนั้นมันถูกแช่แข็งไว้ตั้งแต่ปี 2021 แล้วถ้าเกิดวันนี้สงครามมันสงบลงพวกเขาจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนในการพัฒนาประเทศไม่ต้องนับว่าจะต้องเท่าคนอื่นนะครับแค่เอาให้มันเป็นเหมือนตอนที่ก่อนจะมีการรัฐประหารด้วยซ้ำเรื่องนี้ก็ยังยากเลยเราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือกลุ่มทหารที่กำลังจะสำเร็จการฝึกนะครับแล้วก็จะมาทดสอบนี้เป็นด่านสุดท้ายนะครับพวกเขาใช้เวลาในการฝึกอยู่ที่ประมาณ2 เดือนนะครับเป็นหนึ่งในกองกำลังของ KNDF นะครับแล้วก็สมรภูมิที่เขากำลังจะไปในวันพรุ่งนี้ก็คือการเข้ายึดเมืองลอยก่อนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในเมืองลอยก่อเนี่ยกองกำลัง KNDF เนี่ยสามารถเข้าครอบครองได้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 80% นะครับเพราะฉะนั้นการโจมตีของพวกเขาในวันพรุ่งนี้จึงสำคัญมากครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลอาหารนะครับที่มีอาวุธเป็นลูกกระสุนปืนครกนะครับเป็นกระสุนขนาด 16 mm นะครับตรงกันข้ามฝ่ายของต่อต้านนะครับฝ่ายกองทัพที่ต่อต้านก็มีกระสุนที่สร้างขึ้นมาเป็นแบบเป็นแฮนด์เมดนะครับอันนี้ก็คือเป็นกระสุนที่กองทัพฝ่ายต่อต้านสร้างขึ้นมาเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะก็คือเป็นท่ออันนี้เป็นท่อพลาสติกนะครับข้างในก็บรรจุดินปืนแล้วก็มีเหมือนกระดาษไม้ทำเป็นหางเสือบังคับทิศทางนะครับหลักการก็คล้ายๆกับระเบิดที่เราเข้าใจกันนะครับก็คือตรงหัวจะเป็นส่วนของตัวจุดชนวนนะครับแล้วก็พวกเขาจะใช้วิธีแขวนไว้แล้วก็จะมีปุ่มปล่อยพอปล่อยก็หัวก็จะลงลักษณะนี้แล้วก็เข้าสู่เป้าหมายของพวกเขานะครับ How much for this? Over 1,000 baht. 1,000 baht. And how much for this? This is for 3,000 baht. ลูกนี้ 3,000 ส่วนลูกนี้ 1,000 บาทYou have a plan to separate between army and politics. Sure. We do believe the army always need to stay under the people government. So IC is kind of people government. So we are under the IC. We are just one department, defense and security sector, just one department. Yeah. So that's why we see ourselves like we are just one sector of this revolution. We are not everything. หลายคนอาจจะมองว่าภาพที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาและมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วถ้าจะมองกันให้ลึกนะครับปัญหาในเมียนมาที่มันเกิดขึ้นมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยไว้ในหลายประเด็นมากประเด็นแรกก็คือเรื่องของธุรกิจสีเทาต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจจีนเทาพม่าเทากะเหรี่ยงเทาหรือไทยเทาเองเนี่ยมันล้วนมีความเกี่ยวข้องกับสงครามในเมียนมาทั้งนั้นการที่เขาจะใช้ทุนในการรบมันปฏิเสธไม่ได้ว่าทุนส่วนหนึ่งมันล้วนมาจากธุรกิจสีเทาเหล่านี้ธุรกิจ call center เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราเห็นได้ว่ามันมีผลกระทบกับเราจริงๆแม้กระทั่งทุกวันนี้เราเองก็ยังคงต้องหลีกเลี่ยงการรับเบอร์แปลกอยู่ อย่างที่2ก็คือปัญหาเรื่องผู้อพยพอันนี้เป็นปัญหาหลัก
แล้วก็เป็นปัญหาที่เราเจอมาหนักมากในช่วง3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมานี้เป็นปัญหาใหญ่จริงๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราเพราะว่าพี่น้องชาวเมียนมาตอนนี้กำลังทะลักเข้ามาในไทยเยอะมากแล้วเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีที่เข้ามาคนดีก็แล้วไปแต่ปัญหาใหญ่คือกลุ่มคนไม่ดีตอนนี้เนี่ยเริ่มสร้างผลกระทบให้กับโครงสร้างสังคมไทยจริงๆนี่ยังไม่นับรวมการที่คนเมียนมานั้นทะเลาะกันเองอีกอย่างที่3ก็คือปัญหายาเสพติดที่มันจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนพื้นที่ทางตะวันออกของรัฐฉานซึ่งเป็นพื้นที่ของกองกำลังว้าหรือที่เราเรียกว่าว้าแดงเนี่ยทุนส่วนใหญ่ของเขาที่ใช้ในการบำรุงกองทัพที่ใช้ในการสู้รบในการทำสงครามในรัฐฉานในการเข้ายึดเมืองลาเซียวมันล้วนมาจากการค้ายาเสพติดทั้งนั้นแล้วยาเสพติดมันจะไปที่ไหนนะครับถ้ามันไม่มาที่เมืองไทยและประเด็นสุดท้ายที่เราน่าจะได้รับผลกระทบและนี่น่าจะเป็นปัญหาทางโครงสร้างที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือปัญหาเรื่องการทุจริตของข้าราชการของระบบราชการที่อยู่ในเมืองไทยเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือจะเป็นเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายหรือว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจเทาต่างๆเนี่ยถ้าไม่มีระบบที่คอยซัพพอร์ตสิ่งเหล่านี้แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็คงจะเข้ามาในไทยไม่ได้ถึงตอนนี้เราอาจจะมองว่าสถานการณ์ในเมียนมานั้นดูเบาลงแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่สื่อมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราเองรวมทั้งเมียนมารวมทั้งลาวรวมถึงจีนเรากำลังเจอกับปัญหาใหม่นั่นก็คือปัญหาเรื่องน้ำท่วมสงครามเมียนมายังไม่ไปไหนยังอยู่ที่นี่และก็ยังจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากประสบการณ์ที่ผมได้ไปในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในรัฐคาเดนีเขาบอกกับผมเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าถ้าสถานการณ์ในเมียนมายังคงเป็นแบบนี้หมดหน้าฝนเมื่อไหร่ไทยอาจจะเป็นใน1 ตัวเลือกแรกๆที่พวกเขาเลือกที่จะอพยพมาอยู่สอดคล้องกับตัวเลขที่บอกว่าตอนนี้มีพี่น้องชาวเมียนมาทะลักเข้ามาในไทยสูงมากกว่า7 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงวันนั้นถ้าเรายังไม่ทำอะไรสักอย่างตัวเลข7 ล้านมันอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปแตะหลัก10 ล้าน15 ล้าน20 ล้านแล้ววันนั้นทุกอย่างมันอาจจะสายเกินแก้นะครับ